Hi, my name is Anoriell and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries, but sometimes from other parts of the world. If you're new here, please, you're super welcome, but please consider subscribing. It really helps me out. I'm like a newly started channel, so every little subscriber warms my heart more than you can imagine, and yeah, it really helps the channel grow and create this community that I hope we can become. Yeah, and if you would like to leave a comment, I love getting comments. I will try to answer you when I have the time. Yeah, and please press that big time up thingy as well. It also helps a lot. But if you're just here to watch, welcome. You're welcome as well. Don't feel pressure, but I would seriously really appreciate your support. Enough about that. That was the YouTube thing. Today we're diving into a new series. Are we really doing this? Like, I don't have 8 other series going on between YouTube and Patreon or whatever. I think it's more than 8. Anyway, there is a lot. But yes, we are. Because this series, I've been waiting for this series, and it's on YouTube, and which means I probably can react to it. So it's not, the My Ride debacle, but yeah, never mind. We're watching Cutie Pie, the series, I think. Why do I always think about PewDiePie? Is it because I'm Swedish? So Cutie Pie, PewDiePie? Probably. Probably every Swedish person wants to be PewDiePie. Why was it him? But yeah, anyway, sorry, rambling. That's what you get when you get here. I kind of ramble on a lot of topics. But yeah, Cutie Pie. I know that much about story. It's an arranged marriage thing, which is like, huh? An arranged marriage between 2 boys? In a country that doesn't even allow them to marry, but this is Fantasyland, so maybe? I don't know, people. I don't know. But it's interesting. Super, super interesting. So, and we have Thea that we saw in Why Are You? And he has a series that is called Remember 15 that's also going on right now. I haven't watched that though, because it's behind a paywall and I haven't had time to, subscribe to that one. I have like a gazillion subscriptions. Yeah. But it's supposed to be good. And I like supporting people, even if I only on this channel might only react to BL and GL stories. I actually watch other shows that these actors are in. I might not just react to them because I want to, like have a theme on my channel, not just Asian. I wanted to narrow it down even more. But yeah, and I think, I'm not sure, but they're producing like 3 series. And I think 2 of them at least are connected. So this one and another one, I think they are kind of somehow connected. The third one, not so sure about. Maybe, but not yet. I don't know. But this is the first one. And as I said, there is something about an arranged marriage, and there is supposed to be this age gap thing, because one of them is a CEO and one of them is actually in university. And there is an age gap between the 2 actors as well. I think it's 8 or 9 years, so it's quite a big age gap. So that was kind of interesting that they actually choose actor that, it's not like a
28-year-old is gonna try and be a high school kid. They actually choose actors that fit the right age. So that's nice. But that's kind of all I know. Maybe that's more than you do, but that's all I know. So I'm kind of diving in blank here. But I like to do that if you followed along on this channel or like that. And be warned, since this is a new series, it usually attracts some new viewers and all of that might have not seen my reactions before. I had a severe burnout 2 years ago. Like, my brain was fried. It was, yeah. So I'm kind of lousy with names after that. Like, lousy. I can't remember them. And if I try to remember them, I can't remember the correct, how to pronounce it correctly. And I am deeply sorry about that. I'm working on it. This actually, having all of these series and all of this going on actually helps my memory a lot, because I need to, remember all the storylines and who is in what, and it helps a lot. It's actually training my brain to remember things. But if I can't remember a certain character name, I usually have like a code name in my mind. And that I can remember, because that is, something I associate that character with. So I usually give the characters a code name. So you will hear me use the same code name over and over and over again, more or less. Like the coffee guy or the gangster guy or, whatever. I hope you're all right with that. That's just, that's how life is. We're all different. Some people have super easy with names. I have super trouble with them. So that was a bit of a disclaimer, but I'm really happy you're here, and let's dive into the first part. This is, a 4-part thingy, so you will see some cuts here and there, but know that is just because the show is in 4-part. Okay, and I will talk to you afterwards. See ya.ผมเชื่อเรื่องการแต่งงาน to have and to hold from this day forward. For good, for worse, for richer, for poorer. You almost have a better dialect than I have. In sickness and health. Until the death do us part. Okay, until there. But almost ผมอยาก perfect. แต่งงานกับคนที่ผมรัก คู่มั่นที่มั่นกันตั้งแต่เด็กๆ แม้ว่าเราสองคนจะต่างกันมาก คนหนึ่งเป็นลูกน้ำพระยาตระกูลเก่าแก่ คนนั้นคือผมเอง เกื้อกิรติ กับอีกคนเชื้อสายครอบครัวจีนที่ย้ายจากเมืองจีนมาอยู่เมืองไทย จากไม่มีอะไรก็กลายเป็นเจ้าของธุรกิจหมื่นล้าน As someone who owns her own company, I can say that's hard to do. And shameless product placement for my own company. You can find it in a link down below. ผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหน้าผมตอนนี้ เชี่ยเหลียนกิเลนหวัง เขาคือคู่มั่นของผม หลายคนก็บอกว่าเรื่องของผมอ่ะเหมือนพล็อตในนิยาย ผมรอคอยงานแต่งงานที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เมื่อผมเรียนจบ ผมก็จะได้เป็นคู่ชีวิตกับเฮีย ผมยอมแลกทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความสุขของเฮีย Why? แต่ทำไมเฮียต้องมากวนตีนผมด้วยวะ Okay, 2 questions. How Yeah. come you are engaged? รั Why? กกันไม่ใช่เหรอครับ เฮียว่าเกอร์เข้าใจผิด แต่เฮียก็บอกว่าเฮียจะอยู่กับเกื้อตลอดไปไม่ใช่หรอ เฮียบอกว่าเฮียจะมาขอเกื้อแต่งงาน ใช่ เฮียจะขอ แล้วทำไมพอเกื้อถามเฮียว่า ถ้าหนูเกอร์ถามว่าเฮียรักหนูเกอร์ไหม
เฮียว่ามันยังไม่ใช่ เฮีย การ Sorry แต่งงานกันหรือการอยู่ด้วยกัน มันอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้ Kinda true, but it ถ้าเรา helps สอง if ค you น are. ไม่ได้รักกันงั้นก็ถอนมั่นกันไปเลย Okay, like, how did they became engaged? And two, why are you so in love with him? How did that happen? I mean, okay, I usually I don't comment on people's appearance because, you know, I don't want to sound like, but yeah. So this was 1 day ago. At least he's doing it on a course, but I seriously don't like motorcycles. Yeah, I won't go into why. If you're curious, you can watch like my not me reactions. I think it's the first or second episode. I kind of explain why. But I know they're very common in Thailand. This is a bit too long. เสร็จแล้วใช่ปะขับกันเถอะ เฮ้ย Oh, I know that เดี๋ยวมึง actor. กูเพิ่งขี่ไปรอบ I เดียวเองนะเว้ย seen he's in ผม Why พาชาวปริศนามา Destiny, เลย right? ไอ้คุณหนู I think I เว้ย seen that. Yeah. นี่เกลือเรียกเดียวว่าคุณหนูเหรอ เกลือแหละคุณหนูยิ่งกว่าเดียวอีก ใครสั่งใครสอน ให้เอาซูเปอร์ไบค์คันเป็นล้านมาขี่เล่นในสนามคนเดียวน านๆทีมันก็ต้องปลดปล่อยกันบ้างเปล่าวะ ปลดปล่อยเกลือจะลากเดียวมาด้วยเพื่อ กูก็ลากมึงมานึกถึงความหลังเหมือนตอนสมัยอยู่อังกฤษไง นึกถึงเลยเหรอเพื่อน นั่นอ่ะมันอังกฤษอากาศอ่ะมันคนละเรื่องเลยนะ ก็กูชอบแบบนี้มากกว่า แหมเดียวรู้นะว่าจริงๆที่เกลือชอบอยู่เมืองไทยอ่ะก็เพราะว่าได้อยู่กับเฮียเหรียญที่รักมากกว่า ที่มึงอ่ะ ที่มึงอยากรีบกลับบ้าน เพราะมึงกลัวเจ้าของสนามจับได้ เพราะมึงแอบโดดเรียนมาอยู่แถวนี้ใช่ไหมล่ะ ก็ใช่อะสิ เกลือก็รู้นี่ว่าไอ้อี้อะดุขนาดไหน กูรู้ แต่กูไม่เท่าเฮียเหรียญหรอก แล้วยังจะซ่าอีกนะ คุณหนูเกลือ กูขอหน่อยพะนะพรุ่งเนี้ยกูต้องกลับไปเป็นหนูเกื้อเด็กดีของเฮเลียนแล้ว แต่ไม่เป็นไร because my heart is racing for เฮเลียน Okay, but why? How long have you known each other? I need a bit of context. I'm guessing we're gonna get a backstory here. But it feels like I'm dropped in the middle of the story and I'm trying to catch up. Like, I think I confirmed 2 times now that this is episode 1, part 1. โจทย์ที่ทางทีมผมได้รับนะครับก็คือการ support LGBTQ ครับผมก็จะนำนักแสดงสาวประเภท2นะครับที่กำลังมีชื่อเสียงในตอนนี้นะครับ2ท่านเพื่อเห็นถึงความแตกต่างครับโดยคนแรกนะครับผมจะเล่าในแนวของคอมเมดี้ครับเป็นแนวติดตลกครับเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ดื่มน้ำตรากิเลนครับโดยผิวพรรณของเธอเนี่ยก็จะหมองนะครับไม่สดใสไม่ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับแตกต่างกับนักแสดงสาวประเภท2อีก1ท่านนะครับเธอเนี่ยมีผิวพรรณที่มีออร่านะครับผิวสวยหุ่นก็ดีนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยดื่มน้ำตรากิเลนครับทำให้มีคนเนี่ย หยุดก่อนครับ Yeah, please stop that. ไอเดียที่คุณมาเสนอในวันเนี้ยคุณไต่ตองมาดีแล้วใช่ไหม
Yeah, no, please criticize that. The idea of trans women were nice, but the rest of it แค่โจทย์ support LGBT absolutely bullshit. คุณยังตีโจทย์ผิด ผมว่ามันหมดยุคแล้ว Yeah. การที่เอาคนเป็น LGBT อะมาแสดงแต่ด้านตลกด้านเดียวอะความ Mm-hmm. คิดมันคลีเช่เกินไป ถึงผม Yeah. อยากให้น้ำดื่มผมขายดีอะแต่ผมก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม Yeah. ไม่โฆษณาเกินจริง Yep. แล้วที่สำคัญ คนที่ไม่มีฐานะ ก็มีโอกาสประสบ Yep. ความสำเร็จเหมือนกัน ถ้าเขาตั้งใจ เรื่องฐานะและชนชั้นน่ะผมว่าไม่เกี่ยว เพราะเรื่องเนี้ยผมเข้าใจดีสำหรับไอเดียของเอเจนซี่คุณเนี่ยคุณไม่ผ่าน เชิญกลับได้ครับ I approve of this message. So did he. บอกที่เพนตากอนได้ว่าคืนนี้ผมจะเข้าไป4:15ครับ What is Pentagon? For me, Pentagon is the army base, which I actually had a cousin that worked at for a while. ฮะ ฮะ อ๋อ ไม่น่ามี ครับ ทำไมมีอะไรแล้วไม่บอกล่ะ But I'm guessing Pentagon is some kind of... Yeah. Restaurant. /15 เป๊ะเหมือนเดิมเลยนะมึง มึงก็ชอบมาก่อน15 นาทีเหมือนกันนะกูเลยจัดให้ มึงจะได้มาถึงนี่4 ทุ่มพอดีไงเฟย ครับ สถานการณ์คืนนี้เป็นไงบ้าง คนไม่ค่อยเยอะครับ แต่ว่าจองโต๊ะเกือบเต็มแล้วครับ วันพฤหัสอะได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วปะวะ แล้วที่บาร์ลับอ่ะ บาร์ลับ ก็เจมินายซอยเยื้องตรงเนี้ย อ๋อ เจมินาย แล้วมีอะไรน่าสนใจวะ ที่เจมินายวันนี้คนเยอะมากครับ คือวันพฤหัส5 ทุ่มจะมีโชว์ของกิลิน ที่ทำให้มีแฟนคลับไปรวมตัวกันเยอะมากครับ ใครวะ คิริน กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นใคร It's your soon-to-be husband. That much I know. But yeah, they're breaking up, so... Sorry, spoiler warning, but I hope you watch this episode because it's free on YouTube, so go watch it before you watch my reaction. Support them. And if you haven't, the links is down below, so you know. Go and support them. I played drums for like a month, then I realized I sucked at it. So I went back to the flute. That was awesome, man. Thanks, Jay. I forgot about that he's in Oh my this. God. Oh. กูเพิ่งเห็น มันถึงกับไม้หักเลยเหรอวะ Pert can talk like กลับได้หรือยังครับ คุณนักร้องปริศ English, นาชื่อดัง Japanese, Thai. โอ้ No, ยเดียวมึงเล่น don't จัง know if วะ he can. I think he can Oh, another tap, tap, language. วันเนี้ย Yeah, but he's super nerdy and he has his own Drunken YouTube channel. แม่ง He's โค so ตรเหนื่อย funny. เลยวะ ไม่เอา เดี๋ยวเดียวกลับไม่ทันฮีโทรมาส่งเข้านอนตอนเที่ยงคืนน่ะ เออ กลับก็กลับวะ โอ้ว่าจะชวนไปดื่มด้วยกันต่อ กูต้องทิปให้มึงซะหน่อย คืนไหนที่มึงมา กูขายได้เยอะเลย ไว้เข้าหลังดีกว่าพี่เจ
รุ่งนี้วันศุกร์อะ วันศุกร์แล้วไง วันศุกร์ก็ดีดิ นี่พี่เจไม่รู้หรอว่าทุกๆวันศุกร์อ่ะคุณคิรินจะต้องแปลงร่างเป็นคุณหนูเกื้อแล้วก็ต้องไปเดทกับเฮเลียนพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะพี่ ขนาดติดเรียนอ่ะหนูเกื้อยังอ้อนวอนอาจารย์ ขอย้ายเซกมาเรียนวันอื่นเลย ไม่น่าล่ะ ถึงไม่ยอมเล่น Okay, ที่ร้าน so they have been on date นึกว่าไปเล่น for a ที่อื่น while. นะ But I mean, if you have to No, change can't your bet. When Super Bowl entire yeah, appearance and how you act and how you be, how can you be in love with someone? ว่าผมทำอะไรบ้าง Or, well, I know how you can be in Long love time with long. someone, but yeah. แล้วก็มือกลองที่ชื่อคิรินด้วย ทำไมวะ ก็เฮียคิดว่าเกื้อเป็นเด็กเรียบร้อยดิ Mm-hmm. I mean, I love that attitude. Dude, carry that attitude even with the dating thing. วันนี้จะมีพาร์ทเนอร์บริษัทของเฮียมาคุยงานด้วยนะ ทางนั้นเขานัดเฮียหลายรอบแล้ว เฮียไม่มีเวลาคุย ก็เลยใช้เวลาของเราอะนะ ได้สิครับเฮียเกื้อเข้าใจครับ I get that the age different can, you ส know, วัสดีค่ะคุณเหรียญ feel a bit intimidated as well. สวัสดีครับคุณเจนนี่ เชิญนั่งครับ อุ๊ยคุณเหรียญพาน้องชายมาด้วยเหรอคะเนี่ย น่ารักจังเลยอ่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ สวัสดีครับ ผมเกื้อกิรติครับ คู่มั่นของเฮียเหลียนนะครับ แหม มีอารมณ์ขันกันจังเลยนะคะเนี่ย ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณเกื้อคุณเหรียญคะขยับเข้ามาหน่อยได้ไหมคะ เจนนี่จะเปิดให้ดู เนี่ยค่ะ เจนนี่คิดว่าถ้าคุณเหรียญเป็นแอมบาสเดอร์เองก็ดีนะคะ อีกอย่างคุณเหรียญก็ยังเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานมากๆ Oh, เลยอะ yeah. ค่ะ Explode, please explode. No, well, it's his business partner, so I get that you can't. ก็ได้ครับ Even if you were the ต้องอบ baddest คุณเหรียญ version เนี่ย of เป็นคนที่ you, เข้าใจอะไรง่ายมากเลยนะคะ it wouldn't be right if you เจนนี่ exploded, อะ but ชอบ yeah. ชอบทำงานกับคนแบบเนี้ยค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณเกื้อ เปล่าครับ เกื้อแค่รู้สึกคัน คอเฉยๆครับ อุ๊ย อาหารมาเสิร์ฟพอดีเลยอะค่ะอุ๊ย มีแต่อาหารที่จะทำให้ระคายคอทั้งนั้นเลยอะคุณเกื้อจะทานได้ไหมคะเนี่ย อุ๊ย เจนนี่ก็ยังไม่ได้ทานอะไรซะด้วยสิ คุณเหรียญนะคะ เจนนี่ขอทานด้วยได้ไหมคะ ได้ไหมหนูเกลือ But I mean, what is he going ไม่ to ได้ say? เดทอะไรวะ มีทั้ง3 คนเฮียช่วยใส่ใจเกื้อสักครั้งได้ปะวะ ดูก็รู้เลยนะว่ามาอ่อย แล้วมือเป็นงูอะเลื้อยอยู่ได้ คู่มันเขาก็นั่งหัวโดยตรงเนี้ยนี่จะมานั่งลอยหน้าลอยตาอย่างนี้อีกนี่ก็เหมือนกัน รู้ก็รู้อยู่ว่าเขามาอ่อย แล้วยังมัวแต่นั่งหน้านิ่งเป็นรูปปั้นร้อยเขามาลูบอยู่ได้ เลขออกแล้วมั้งทำกับเกื้ออย่างนี้ได้ไงวะ แบบเนี้ยแม่งไม่ได้เรียกว่าเดทแล้วเว้ย I know it's not what he's saying. I know it's his inner monologue. I have those all the time. ได้ใช่ไหมหนูเกลือ Yeah, and then we do this. Of course. ได้สิครับ And then เฮีย you are like, เชิญเลยครับคุณเจนนี่ เฮ้ย น่ารัก yeah, จังเลย done อะ that. Been there all the time. Every day I went to work. ขอดูหน่อยนะคะเฮ้ยเสียงมันคือน้อง Yeah. You are not happy. And you won't be happy if you give up everything you ใจ are. แล้ว แต่ไม่รู้จะพูดยังไงดี นอกจากสู้ๆนะ Or don't.
it's kind of funny that this series kind of starts with a breakup. เหลือ15 วิ รู้ด้วยเกลือ พระเจ้าข้าพุทธพระเจ้าโท สอบปฏิบัตินะเว้ย ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมในมือนะเว้ย จะหมดเวลาแล้ว 10 9 8 Is he an engineering student or it seems more like motor something. 3 2 ได้แล้วครับ เก่งมากที่ถอดน็อตตัวนี้ออกมาได้ แต่ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการ Oops, wrong one. เสียใจด้วยนะ แต่ผมจะให้คะแนนความพยายามของคุณแล้วกัน อาจารย์ครับ อาจารย์ Faculty of Engineering. Of course. Always in these PLs. But it wasn't why we saw these red shirt thingies. บายพวกมึง ไม่ไปกินหมูกระทะด้วยกันก่อนวะ ไม่ไปกูมีเดท อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สอบที่กูได้คะแนนแค่พอผ่านกูไม่มีอารมณ์จะปาร์ตี้หรอก เดี๋ยวกูไปก่อนแล้วกัน กูต้องกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก เฮียแม่ง เป๊ะ มึงก็ลองไปเดทแบบมอมซกๆ แบบนี้ดิวะ เผื่อเฮียเขาชอบอะไรแปลกใหม่ Yeah. impossible คู่บ้านนี้เกลือยังคิดว่ามันเรียนวิศวะคอมอยู่เลย เหรอ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปรังสมาธิยามิ สาธุ I mean, I just don't. I guess we will know during the. I mean, it's the first episode, but I just don't know why he's so in love with him. มารอที่หน้าห้องแล้วครับ ให้เข้ามาได้เลย ครับ Because he does everything to ignore him and kind of mean to him and. So how did he end up being so in love with him when he has to change everything he is, get ignored? I feel like as for him it's as much obligation as it is for ขอโทษครับเฮีย พอดีวันนี้ เฮีย เกลือมีสอบครับ อาจารย์ปล่อยช้าด้วยอะเกลือเลยมาเลทครับ So yeah. ไม่เป็นไร ข้าวหลังโทรบอกเฮียไว้หน่อยก็ดี เฮียจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง ว่าหนูเกอร์จะ Oh, that was kind of the nicest thing he ever said. มาช้าแค่ 9 นาทีเนี่ยนะ ป่ะ เฮียจองร้านอาหารฝรั่งเศสที่หนูเกอร์ชอบเอาไว้ อาหารฝรั่งเศสอีกแล้วเหรอ เคยบอกว่าชอบตอนไหนวะ คุณเหรียญครับ มีอะไร ที่โรงงานแจ้งว่าล็อตที่ผลิตในวันที่ 24 มีปัญหาหมดเลยครับ Yeah, you should tell him that he could work. ติดต่อผู้จัดการโรงงานให้ผมเดี๋ยวนี้ ครับ When those big things happens, it's, you know. But he should take a second to actually talk to เฮียครับ him. แล้วเดทของเราล่ะครับ หนูเกอร์รอเฮียแป๊บนึงนะ พอดีเฮียมีเรื่องด่วนอะเฮียขอเคลียร์ให้เสร็จก่อน I know you feel, not prioritized, but
it didn't seem like a small issue. It was kind of a big deal. So I understand why he ไม่ต้องเป็นห่วงครับ has to deal with it, but they don't communicate at all. He's really trying not to make a sound, but he's like so stiff as well, I think. I would have just, yeah, lay back and take out my phone. Like, what's the problem? But I mean, you're not very, yeah, discreet. He probably figured something out around now. เพลงเพราะนะครับเฮียโห ฟังไหมครับ Nope.ขอโทษครับเฮีย รอนานเบื่อหรือเปล่า เบื่อดิ เบื่อมากด้วย แต่ถ้าเป็นเฮีย ไม่เบื่อครับ ขอโทษนะ มันมีปัญหามากกว่าที่คิดอะ ไม่เป็นไรครับ เกื้อรอได้ Or I can come back some other time. เกื้อรอเฮียมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะ เพราะว่า เกื้อรักเฮียครับ Why? I still don't know why. Because you are so different and you hate everything he does to you, and I don't get why. It feels like obligation. Like he has this fantasy image. Yes, you did. You said the love word when he doesn't even know the real you. เฮีย มีอะไร อยากกลับแล้วเหรอ เกื้อยังไม่อยากกลับ เกื้อแค่ออกมาดูครับ ว่าเฮียเดินออกมาทำไม เฮียแค่ออกมาเอาเอกสารอะ ถ้าหนูเกื้ออยากกลับอะเดี๋ยวให้เฟยขับรถไปส่ง เกื้อบอกว่าเกื้อยังไม่อยากกลับไงครับ เกื้อจะรอ นานแค่ไหนก็จะรอครับ แต่นี่มันก็ดึกมากแล้วอะคงไม่ได้ไปไหนแล้วล่ะ Yeah. หรือว่าหนูเกื้อหิว สั่งอะไรมาทานไหม ไม่ครับ เกื้อยังไม่หิว เกื้อไม่อยากรบกวนเฮียด้วยอ่ะ เกื้อจะรอจนกว่าเฮียจะเสร็จงาน แล้วให้เฮียไปส่งเกื้อครับ ก็ตามใจ เฮีย เกื้อพูดอะไรผิดหรือเปล่าครับ หรือว่าเกื้อทำเสียงดังรบกวนเฮีย เฮียไม่อยากให้เกื้ออยู่หรือเปล่าครับ เปล่าเนี่ย แล้วเฮียจะเดินหนีเกื้อออกมาทำไมอ่ะ เฮียไม่ได้เดินหนี เฮียแค่ออกมาเอาเอกสาร ไม่จริงอ่ะ ก็พอเกื้อพูดคำนั้นออกมาทีไร เฮียก็ทำหน้าเหมือนบูดทุกทีอ่ะ นี่หนูเกื้อพูดอะไร The love เฮีย word. ไม่เข้าใจ ก็รักไงครับ เฮียไม่เคยบอกรักเกื้อเลยสักครั้ง นี่เฮียรักเกื้อหรือเปล่าครับ No. Because he doesn't know you, so how could he? ที่เรามั่นกันอะเฮียมั่นเพราะว่า ที่เรามั่นกัน
ก็เพราะว่าคุณตาของหนูเกื้อ คุณหนูนี่น่ารักน่าชังนะ หน้าตาผิวพรรณดี สมกับที่เป็นหนอนเนื้อผู้ดี มีชาติตระกูล คุณหนูเกวลินนะก็ดูสดชื่น มีความสุขมากเชียว เหรียญอยากไปดูน้องใกล้ๆไหมลูก เข้ามาดู Okay, ใกล้ๆสิจ๊ะ so there is a lot bigger age difference in the series than I think it's in actual real life because น้องอ่ะ that child actor seems older than 8. เกลือ But เหรียญ maybe เป็น I'm พี่ wrong. ชายของน้องเกื้อนะครับ ครับ Or if it's 9 years. เหรียญฝากดูแลน้องด้วยนะ ไหวไหม ไหวครับ คุณครับ ก่อนหน้านี้ในปิงบอกว่ามีธุระจะปรึกษาด้วย จริงสิ เรื่องโรงน้ำแข็งใช่ไหม อันที่จริงผมก็คิดจะขยายกิจการอยู่เหมือนกัน Okay, so they were friends when they were younger, like close friends. เกื้อ มารดน้ำขอความคุณตา เรียกเฮียเหรียญด้วยลูก เฮียเหรียญมา เฮียเหรียญ อย่าเลยครับคุณท่าน พิธีนี้เฉพาะลูกหลานในครอบครัว ไม่เป็นไรมั้ง เพราะเหรียญก็เปรียบเหมือนหลานฉันคนหนึ่งเหมือนกัน เหรียญมันดีสิลูก เอาให้คุณตาหน่อย รดน้ำลงบนมือคุณตาสิลูก โตไวแข็งแรงลูกนะ ครับ ขอให้คุณตาแข็งแรงเป็นคนดีนะครับ ตาจะอวยพรให้เหรียญแล้วก็เกลือ เป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่งๆ แล้วก็ดีต่อกัน ดูแลกันตลอดไปนะลูก เพื่อรักคุณตาครับ เพื่อรักกันอีกลูก รักคุณตาเอื้อ คุณแม่ คุณพ่อ แล้วก็เฮียเหรียญด้วย ก็รักเฮียเหรียญมากที่สุด Aww. สายสิญจน์เนี่ยผูกไว้ที่ข้อมือ เหมือนคำอวยพรที่จะติดตัวตลอดไปนะ เป็นสัญญาว่าเหรียญจะดูแลน้องตลอดไป ครับ เหมือนกันเลย คุณพ่อกับคุณแม่มีเหมือนกันด้วย รู้แล้วคุณตาจัดงานแต่งงานให้เก้อกับเฮีย เพราะเก้อรักเฮียใช่ไหมครับ It's not a wedding. เกื้อยังแต่งงานไม่ได้ลูก เพราะเกื้อยังเด็กอยู่ ต้องรอเกื้อโตก่อน ต้องโตแค่ไหนหรอครับ เอาเป็นว่าจนกว่าเกื้อจะเรียนจบปริญญาตรีก็แล้วกัน ตอนนี้มั่นกันไว้ก่อน มั่นคืออะไรครับ มั่นก็คือการสัญญาว่าเราจะรักกันตลอดไป แล้วรอเวลาที่เหมาะสม ค่อยแต่งงานกัน They weren't happy. คุณพ่อคะ เหรียญ มิตรแท้มีเพียงหนึ่ง มีค่ามากกว่ามิตรเทียม เป็นร้อยเป็นพัน มันเป็นหน้าที่ที่เฮียให้คำสัญญาไว้กับคุณตาของหนูเกื้อ ผู้ที่มีพระคุณสูงสุดของครอบครัวเฮีย แค่นั้นเองเหรอครับ ที่ผ่านมาเกื้อเข้าใจว่า เราสองคนผูกพันกันมาตั้งแต่เด็ก เกื้อไม่มีพี่มีน้อง มีเฮียเป็นเพื่อนเล่นคนเดียว หนูเกื้อรู้จักเฮียมาตั้งแต่จำความได้ มันอาจจะทำให้เกื้อ เฮีย So we got the backstory. เฮีย เรารักกันไม่ใช่เหรอครับ เฮียว่าเกื้อเข้าใจผิด แต่เฮียก็บอกว่าเฮียจะอยู่กับเกื้อตลอดไปไม่ใช่เหรอ เฮียบอกว่า
ฮียจะมาขอเกื้อแต่งงาน ใช่เฮียจะขอ แล้วทำไมพอเกื้อถามเฮียว่า ถ้าหนูเกื้อถามว่าเฮียรักหนูเกื้อไหมเฮียว่ามันยังไม่ใช่เฮียการแต่งงานกันหรือการอยู่ด้วยกันอาจไม่เกี่ยวกับความรักก็ได้หนูเกื้อกลับไปก่อนเถอะเฮียยังเคลียร์งานไม่เสร็จเดี๋ยวให้คนไปส่ง ก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกัน งั้นก็ถอนมั่นกันไปเลย ไม่เห็นต้องถอนมั่นเลยก็แค่ต่างคนต่างอยู่ เฮียไม่ได้มั่นคนเดียวนะครับ มันเป็นเรื่องของเราสองคน Yeah. เกื้อมีสิทธิ์ตัดสินใจครึ่งหนึ่ง หนูเกื้ออย่าประชดเฮีย เกื้อไม่ได้ประชดครับ เกื้อทำไม่เป็นหรอก แต่เกื้อแค่คิดได้แล้ว ว่าเกื้อไม่ควรรบกวนเฮียอีก ที่ผ่านมา เกื้อก็รบกวนเวลาเฮียมามากพอแล้วด้วย หนูเกื้อ แปลกจังเลยนะครับ ทำไมจู่ๆ เกื้อก็ทำอะไรไม่ถูกใจเฮียสักอย่าง เฮียยังไม่ได้โมโหแค่กำลังจะหนูเกื้อนั่นแหละโกรธเฮียใช่ไหมที่ไม่พาไปเดทอะ ก็แล้วแต่เฮียจะคิดแล้วกันครับแล้วเกื้อก็ไม่ได้พูดเพราะว่าเกื้อลงเสียงด้วย แต่เพราะว่าเกื้อทนไม่ไหวแล้วตั้งหาก ทนเหรอเก่งจริงๆนะหนูเกื้อ เฮ้ย ที่โรงงานมีปัญหาอะไรวะ ปัญหาที่โรงงานน่ะแก้ไม่ยากเท่าปัญหาของหนูเกื้อตอนนี้หรอก หนูเกื้อ มีปัญหาอะไรกันเหรอครับ Bye. เฮียก็หาเหตุผลดีๆสักข้อ เตรียมคำอธิบายไว้แล้วกันครับ ว่าทำไมเกื้อถึงขอถอนมั่น งั้นเอาเหตุผลที่เฮียคิดได้ตอนนี้แล้วกัน เฮียจะตอบตรงๆ เฮียอยากแต่งงานกับคน ไม่ใช่แต่งงานกับตุ๊กตา นี่เกื้อน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอครับ ตุ๊กตาแอนนาเบล That's mean. เกื้อขอตัวนะครับ สวัสดีครับ Yeah, I don't think he ใคร will. ที่อยู่ข้างนอกอ่ะ ขับรถไปส่งหนูเกื้อด้วยนะ I don't think he will. เอาคนที่ไม่กลัวผี Yeah, I don't think he will be back. He was called an ถ้าหนูเกื้ Annabelle อถาม doll ว่าเฮียรักหนูเกื้อไหม and told, yeah, he wasn't loved. And he believes in love and, you know, grand gestures and is a very romantic person.ไอ้คนเฮีย ขอโทษครับ ขออภัยจริงๆครับพอดีมีหมาวิ่งตัดหน้ารถครับ ไปต่อนะครับ Well, ไอเดียว อีกครึ่งชั่วโมงไปเจอกูที่บ้านรับ ไม่มีแต่ เพราะนี่คือสถานการณ์ฉุกเฉิน โอเค เดี๋ยวรีบออกไปเลย so is that where he actually lives?
Like, he doesn't live in that big mansion. Maybe it's his parents' mansion, but he doesn't live there anymore. Hasn't for a while. เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกื้อ เฮียเขาบอกว่าเขาไม่รักกูอ่ะเขามั่นกับกูเพราะหน้าที่อ่ะ ไม่เป็นไรนะเกื้อน้ำตาไหลหมดแล้วเนี่ยใจเย็นๆนะค่อยๆเล่า เข้าไปคุยกันในบ้านนะ หนักเลยเหรอวะ ไม่ไหวก็พักก่อนฮะ ไม่มีสมาธิแบบเนี้ยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอก ไม่ได้อะกูต้องจบเรื่องนี้ภายในคืนนี้ หมายถึงเรื่องคุณหนูคู่มั่นเหรอ หมายถึงงานอะ กูไม่รู้นะเว้ย ว่ามึงสองคนมีปัญหาอะไรกันอะแต่กูไม่เคยเห็นมึงเป็นแบบนี้มาก่อนว่ะ มันเป็นยังไงวะ อยู่ดีๆหนูเกื้อก็อยากถอนมั่นกับกูอะ Well แปลว่าเขากำลังน้อยใจ ก็รู้แต่ไม่รู้ว่ะ แล้วมึงอยากถอนมั่นปะล่ะ ยังไงกูก็ไม่ถอนมั่นกับหนูเกื้ออยู่แล้ว ทำไมวะ อย่าบอกนะ ว่ามึงจริงจังกับการมั่นปากเปล่า ที่ผู้ใหญ่เขาจัดแจงให้มึงแต่เด็กๆกูไม่เข้าใจเลยว่ะ กูก็ไม่ได้ติดอะไรนะเว้ย ที่ผู้ชายสองคนเขาจะรักกัน แต่มึงก็รู้ปะว่าการมั่นของมึงกับหนูเกื้อ Yeah. มันไม่วาลิดกันในทางกฎหมายอยู่แล้ว มันเหมือนการคุมถุงชนดีๆเองนะเว้ย มึงยอมได้ไงวะ โคตรไม่เมคเซนส์เลยว่ะ มึงไม่รู้อะไร มันมีอะไรมากกว่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตาขอบใจนะ ที่เรียนมาตามคำขอ ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีครับ อ่ะ นั่งก่อนสิ ตามีเรื่องสำคัญใหญ่คุยกับเหรียญเรื่องของเกลือ ครับ คุณท่านบอกมาได้เลยครับ คุณท่านต้องการให้ผมทำอะไร ผมจะทำให้ทุกอย่างเลยครับ ตอบแทนที่คุณท่านคอยช่วยเหลือครอบครัวของผมครับ He's a very serious young man. ตาเขาไม่อยากเอาเรื่องของบุญคุณมาเป็นข้ออ้างหรอกนะ เหรียญเจ็บปฏิเสธก็ได้นะ แต่ที่ตาอยากจะขอร้อง เพราะตาไว้ใจเหรียญและหนูเกื้อเองก็รักเหรียญมาก ครับ Mm-hmm. หนูเกื้อเองตอนนี้เรียนอยู่ที่อังกฤษอีก2 ปีก็จะกลับมา ตาก็ไม่รู้ว่าตาจะอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่า อยู่ถึงสิ ทำไมพูดแบบนั้นนะ ผมมารู้ตัวดี เหรียญจำได้ไหมตอนที่เหรียญอายุประมาณ11-12 ขวบ วันสงกรานต์ จำได้ครับ เราเคยคุยกันเล่นๆเรื่องงานมั่น แต่ตอนนั้นเหรียญยังเด็ก คงยังไม่เข้าใจ ผมเข้าใจดีครับ ตอนนี้จิตใจของเหรียญยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ยังรักน้องไหม ถ้าจิตใจของเหรียญยังเหมือนเดิม ก็อยากจะให้รักษาคำมั่นสัญญาในวันนั้น พอจะทำได้ไหม ตาจะได้นอนตายตาหลับ เป็นผม But he said that only if your heart remains ตา the มองคนไม่ same. ผิดหรอก ตาช่วยเหลือครอบครัวของเหรียญ And your heart hasn't remained the same. ตาเชื่อว่าเมื่อเห You รียญโต said ขึ้ so น yourself. เหรียญจะประสบความสำเร็จ แล้วเหรียญก็จะดูแลหนูเกื้อของตาเป็นอย่างดี So the promise ไม่ต้อง isn't, รีบ you ให้ know. ผมตอบตอนนี้ก็ได้
แต่เก็บเอาไว้พิจารณาดูนะ ครับ Yeah, and then he died. Of course he did. Không tha. Sao màyไม่มีใครบอกเกื้อเลยครับ ว่าคุณตาไม่สบายอ่ะ Because I think he ordered them not to. คุณตาไม่ต่อเกื้อ No. คุณตาไม่ต่อเกื้อ He wanted you to do what you wanted to do. คุณตา อ้าว เหรียญมีเรื่องจะคุยด้วยพอดีเลย กีเลนยี่ห้อกีเลนนี่ของเหรียญเหรอจ๊ะ ครับ ขอบใจนะจ๊ะ เอามาช่วยงานอาต้องมากมายเลย ไม่เป็นไรครับคุณอา แล้วนี่ได้คุยกับตะเกื้อยังอ่ะ ตั้งแต่หนูเกื้อกลับจากอังกฤษอ่ะ ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยเลยครับ ได้คุยกับคุณตา ก่อนที่ท่านจะจากไป เรื่องมั่น เหรียญคิดยังไง ได้คำตอบหรือยัง ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณอา ผมสัญญากับคุณท่านไว้ตั้งแต่ 13 ปีที่แล้ว และมันเป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจด้วยตัวเอง ว่าผม จะดูแลหนูเกื้อตลอดไปครับ But I mean, you could do that a million ways. You don't have to like have this marriage thing with him. You could be his friend, his best brother. Support him financially because apparently you're super rich. I mean, there is a gazillion ways you could have done that and still kept that promise. He said that you didn't have to go through with the engagement if your heart had changed. So either you're lied to him that you don't love him, or you're just not. Yeah, whatever. I guess. We've all been there. Well, I don't do karaoke, no matter how drunk I am, but we have all been heartbroken, super drunk, and singing way too loud on a dance floor or something. ก็ใช่ดิ Oh, I had this heartbreak song that I always, always used. Can't remember now. It was so long ago. ทำอะไรก็ได้ในบ้านหลังนี้ แล้วกูจะไม่มีไอ้เหี้ยคนเย็นชาติมาคอยจับผิดกูด้วย ได้เลยครับ คุณหนูเกื้ออยากทำอะไรทำเลยครับผม เดี๋ยวคนเดียวอยู่เป็นเพื่อนเองครับ ร้องเพลงก็ได้ถ้าเธอไม่ส่งมาให้เธอในใจส่งมาทำที่อะไรไอ้ฟ้ามึงร้องดิ Because it's a toy. Your boyfriend is calling. I'm guessing boyfriend or brother or no love interest. I have no idea. ฮัลโหล นี่อยู่ไหนเนี่ยทำอะไรอยู่ But there was a heart there, so probably บ้าน both. เกื้อครับเฮีย
อ๋อ เดี๋ยวจะกลับตอนนี้แหละครับเฮีย แล้วนี่เมาหรือเปล่า เปล่านะครับ เดี๋ยวยังไม่ดื่มเลยครับเฮีย แน่ใจนะ Yeah, he หรือ did. ว่าจะให้เฮียไปรับ ไม่เป็นไรดีกว่าครับเฮีย เดี๋ยวกลับเองได้ครับ ส่วนเฮียอี้ก็อย่าเมานะครับ แล้วก็ขับรถปลอดภัยด้วยนะครับ ไอเดียวพูดอะไรวะเนี่ย เมาแล้ว I'm so drunk. Over there, trying to sound like we are not drunk when we can't even put one and one together. เดียวกลับก่อนนะ My usual defense when I tried to sound sober was to talk super slow. And everybody was like, you are so drunk, aren't เฮี you? ยก็รู้นี่ว่าเฮียอี้เขาเป็นยังไงอะ ก็ไม่น่ากลัวไปกว่าเฮียเหรียญกูหรอก You always say that. พอกันแหละ ถึงได้เป็นเพื่อนสนิทกันได้ไง Mm-hmm. ก็เหมือนกูกับมึงไง เวลางั้นเกื้อต้องเข้าใจเดียวนะ เพราะเวลาเฮียเหรียญเขาโทรมาหาเกื้อแค่ปิ๊งเดียวอ่ะ เกื้อก็รีบติดเทอร์โบไปหาเฮียเขาเลย ติดเทอร์โบ ภาษารุ่นไหนมึงเนี่ย เอาเป็นว่าเดียวต้องไปแล้วนะ สอรี่อ่ะเพื่อนเสียไปแล้วนะ เอ้ย ไอเดียว มึงจะทิ้งกูไปอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย ไอเดียว That was bad ก็ที่ friend. เขาโทรมา ก็เพราะเขาคิดถึงเขาเป็นห่วงไงทำไมเฮียเหรียญไม่เห็นโทรมาง้อกูบ้างเลยวะ ไอเฮียป่ะ ไอเฮียไม่น่าไปหายังไงเป็นน้องเธอไม่ไหวYeah, maybe just go and sleep. And tomorrow eat a tub of ice cream or something. Ice cream always helps. I can't eat dairy anymore. Oh, I hope I never have a breakout. How did he find this house? Or is it a dream? Here? How? เฮียมาได้ไงอ่ะ หนูเกื้องอนเฮียเหรอ เปล่า หันหน้ามาหน่อยสิครับ No, I'm so drunk. Yeah, this has to be a dream. เฮีย มันจะกระจี หายโกรธเฮียหรือยังอะ ยัง ต้องทำยังไงให้หนูเกื้อหายโกรธเฮียครับ เฮียก็บอกรักเกื้อสิ Dream. เราก็บอกด้วยว่าเกื้อไม่ใช่ตุ๊กตาแอนนาเบล ได้สิ หันหน้ามาสิครับ I'm still not sure if this is a dream. I am kind of convinced. Yeah, it was a dream. Good. I don't know why I'm relieved, but it feels safer that it's a dream. ไอคนที่ใส่เสีย ตามมาหลอกในฝันอีกเราจะเคิร์มเลย Otherwise, I would thought that everybody was a schizophrenic or something. Are you calling him?
I think you did love him. But you know, people change. Things changed. นี่หนูเกื้ออยากถอนมั่นกับเฮียจริงๆเหรอ Yeah. He believes in romance and love and all that stuff.คิริน คิดว่าจะหลอกกันได้เหรอ Okay, so he does know. แอนนาเบล He does know. Got it. Okay, so that was Cutie Pie, episode 1. And it was, you know, you were trying to play catch up. You got all the information, all the questions got answered that I like, how, why, what, I should trust people, but you know, I've seen a lot of stories where they just and then they forgot all that thing that could have been nice to know. So it was a really nice episode because you got super engaged in the beginning where you what is going on? Who? What? When? Why are they in love? Why are they not in love? Why is this that? You got so engaged and then you like got all the things you needed to understand that okay, this is how the pieces fits together. And it was really well paced. I think it's like an hour or something, or maybe even a little bit more, and I felt like 20 minutes. A good 20 minutes, but you know, went a lot faster, which is good. I really enjoyed that. I really enjoyed that. It was good, and I have no complaints about the actors. I like a lot of them, and as I said, the guy in the bar, the actor is named Perth. I don't know if he's, maybe that was the only scene he's in this. I have no idea, but I like him. He has a YouTube channel that I watch. He's super funny. The only problem I have is that he changes to 2 languages I don't speak, and then he speaks a language I do speak. So sometimes I'm like, I have no idea what he's saying, but okay. So yeah, but it was nice. We have 2 parallel love stories, probably, I think. I'm not sure if the other couple is from that series that's gonna be produced later, or if it's, as I said, I don't know really how those 3 series fit together, if they fit together. I just kind of assumed they did because they got presented at the same time, but there might be 3 separate series, totally standalones. Not sure, people. Not sure. If anybody knows, comment down below, I guess. But don't spoil anything if you know more than I know. Like, spoil if there is, you know, novels or something that you have read and you know the entire story. I don't want to know. I like not knowing, but you can spoil if they are connected or not. That's fine. But yeah, I still, I get why he kind of thinks he's in love with him. Nua is in love with Hia, because they've been childhood friends and he had adored him since he was, I mean, almost newborn. And he has always been told more or less that he's gonna marry this dude or something. At first it was probably just a little joke, but then it got, you know, serious. But the whole I have to change everything for him
How did he think that would last for a lifetime? I don't know. Being young, I guess. Being young. The love of being young. You do think stupid things when you're young. So, yeah, it's gonna be really interesting to see how this is gonna play out. We saw in the end that, yeah, CS character, I think it's, I can't remember what it was. Sorry, the names, but the CEO. He knows that it, yeah, Nira or whatever, yeah, is that drummer dude. He knows he has a completely different life somewhere. Or maybe not a completely different life, but there are a lot of things that he isn't showing. He knows that. So I think that the whole I don't love you, the version that is here now, was what he meant. Not that he didn't love the person, but he wants the real person, not the doll version. Because that was kind of what he was saying. Kinda. Since we now know that he knows, that is what we can interpret it as. Rather than I don't love you, period. He wants to drag out the real person so so they can be equals and not this fantasy marriage. Because I can understand that if he gets this doll up version, yeah, maybe you should live separately, because he wants to give you freedom to actually be able to be the one person you are supposed to be, or, that you are, and not the doll version. Because if you're gonna be the doll version for 24/7, you're gonna have a mental breakdown sooner or later. So I can understand why he said that, now that I know he knows. That is actually kind of caring. More than anything, it's a way for him to take care of him. So yeah, I don't think he saw the breakup coming. So I think that actually took him by surprise, and I think he now has to plan out how he's gonna drag out the real person and still be engaged. So yeah, I have a feeling it would be kind of messy, because they are gonna butt heads. I have a feeling, yeah. But it was a really strong first episode. Yeah. We're getting spoiled this year. Some of the BLs that been released the last half year been so, but some of them are so good. And if they keep this up, this is gonna be one of those that is, the right funny and lighthearted, but still in the good place. And not, oh well, it's all right, I guess. No, I think it's gonna be up there. Even if it's, it's love to hate kind of a love story, but I got a feeling that this is gonna be one of those that are good at it, that does it really well. So I'm super intrigued, and I can't wait for next week, and I will talk to you next time. And yeah, if you sticked around for all this, thank you. Please consider at least hitting the like button if you like my ramblings. If you want to connect with me, please leave a comment. And if you're not subscribed, please consider it. I will continue react to this, and I do a lot of other reactions. Thank you. Love you all. Bye.